มันจะปิดอัตโนมัติของมันนะครับแต่ตอนนี้คือมันไม่ยอมปิดให้นะครับเห็นไหมมันก็จะค้างๆแบบนี้เดี๋ยวเราลองเปิดแล้วก็ปิดใหม่อีกทีนึงนะดูนะครับเนี่ยนี่นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาซ่อมประตูบานสวิงนะครับด้านหลังนี่นะปัญหาที่เจอคือประตูเนี่ยมันไม่ปิดอัตโนมัตินะครับเรามาดูอาการนะครับอาการของตัวประตูบานสวิงตัวนี้นะครับก็คือเวลาเราปิดเนี่ยมันจะไม่ปิดอัตโนมัตินะครับปกติเวลาเราจับปั๊บเราปิดปุ๊บเนี่ยมันจะปิดอัตโนมัติของมันนะครับแต่ตอนนี้คือมันไม่ยอมปิดให้นะครับเห็นไหมมันก็จะค้างๆแบบนี้เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับเราต้องคอยปิดมันอย่างนี้มันถึงจะปิดได้นะครับก็ไปดูสาเหตุนะครับสาเหตุที่มันปิดไม่อัตโนมัตินะครับก็คือมันเกิดจากข้างบนนี่นะก็คือมันเกิดจากตัวน็อตเนี่ยมันหลุดออกมานะครับมันคลายออกมาแล้วมันก็เลยไม่ยึดกับตัวสวิงข้างบนเนี่ยมันจะมีตัวสวิงมันจะดึงให้ประตูปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่ยึดกันแล้วนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับเราต้องคลายตัวแผ่นเหล็กที่ช่างเขาปิดตรงนี้นะครับออกมาก่อนนะครับเนี่ยเราก็ใช้ดอกสว่านอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็โยนไปที่รูรีเวทของมันเลยนะครับหลังจากที่เราเจาะตัวตะปูรีเวทตัวนี้ออกนะครับแล้วก็สามารถเปิดแผ่นนี้ออกมาได้เลยนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีน็อตนะครับน็อต2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งหน้าตอนนี้คือน็อตเนี่ยมันหลุดออกมานะครับมันหลุดเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนะมันหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะมันก็คือมีแผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งประกบกับแผ่นข้างในนะครับทำให้มันยึดกับแท่งเหล็กสี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ยแท่งเหล็กข้างบนเนี่ยมันคือตัวบานสวิงนะครับมันจะอยู่ใต้นี่นะมันอยู่ข้างในนี่นะแล้วเวลาเราเปิดปิดเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวบิดให้ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับทีนี้เราแค่เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับขันให้มันแน่นกลับขึ้นไปนะครับมันก็จะกลับมาเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับแล้วก็เอาไขควง6แฉกอย่างนี้นะครับเบอร์ให้เข้าพอดีกับตัวน็อตตัวนี้นะครับแล้วเราก็ขันมันเข้าไปนะครับแล้วก็ขันเลยนะครับขันแบบนี้แล้วก็ขันแบบนี้นะครับขันเข้าไปขันให้แน่นพอดีนะครับหลังจากที่เราขันให้มันแน่นได้แล้วนะครับเราก็ลองขยับดูนะครับเนี่ยมันไม่ขยับขยื่นแล้วนะก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดปิดประตูดูว่ามันยังโยกอยู่หรือเปล่านะครับนี่นะครับเนี่ยมันจะปิดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราลองเปิดแล้วก็ปิดใหม่อีกทีนึงนะดูนะครับเนี่ยนี่นะครับตอนนี้มันปิดอัตโนมัติแล้วนะครับก็สาเหตุหลักๆของประตูที่มันไม่ปิดนี่นะครับก็คือเนื่องจากว่าเราเปิดปิดนานๆเข้านะครับมันจะค่อยๆคลายออกค่อยๆคลายออกนะและหลังจากที่มันคลายออกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เข้าล็อกกับแท่งเหล็กสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับพอมันไม่เข้าปุ๊บมันจะไม่ปิดอัตโนมัติให้เรานะครับทีนี้วิธีแก้ก็คือแค่เราเอาประแจ6เหลี่ยมเนี่ยมาขันน็อต2ตัวนี้ให้มันเข้าล็อกไปเหมือนเดิมนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาประตูบานสวิงนะครับที่มันไม่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ประตูเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองไปปรับดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ